ความปรารถนาที่จะช่วยให้ประชาชนทั้งหมดได้เป็นพระพุทธข้อความนี้จากธรรมนิพนธ์เรื่องสายเลือดธรรมะที่สำคัญยิ่งเพียงหนึ่งเดียวแห่งการเกิดตายสอนเรื่องสายใยแห่งกรรมอันลึกซึ้งที่เชื่อมโยงอาจารย์กับศิษย์ซึ่งเทศนาอยู่ในพุทธธรรมการรับสายเลือดธรรมะที่สำคัญยิ่งเพียงหนึ่งเดียวแห่งการเกิดตายดังชื่อธรรมนิพนธ์ฉบับนี้มีความหมายแท้จริงคือการสืบทอดคำสอนสำคัญที่สุดเพื่อการบรรลุพุทธภาวะซึ่งส่งมอบจากพระพุทธสู่ปุถุชนจากอาจารย์สู่ศิษย์สัทธรรมปุณณลิกสูตรบทกุศโลบายบทที่2กล่าวถึงจุดมุ่งหมายของพระพุทธว่าทำให้คนทั้งหลายเท่าเทียมกับเราโดยไม่มีความแตกต่างระหว่างเราเลยสัทธรรมปุณณลิกสูตรฉบับภาษาไทยบทที่2หน้า56ความปรารถนาที่แท้จริงของพระสักยมุนีพุทธคือช่วยให้ประชาชนทั้งหมดบรรลุสภาพชีวิตโลกพุทธเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงบรรลุแล้วในที่นี้ข้าพเจ้าจะขอยืนยันว่าพุทธธรรมมีความโดดเด่นด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าเป็นคำสอนซึ่งเน้นที่มนุษย์พระพุทธคือมนุษย์ผู้ตื่นรู้ซึ่งเป็นบุคคลเหมือนกับพวกเราทั้งหมดบุคคลที่ก่อนอื่นตื่นรู้ธรรมะพระพุทธสอนธรรมะนั้นโดยมุ่งยกระดับสภาพชีวิตของมวลมนุษย์ในแง่นี้ความสัมพันธ์ที่แท้จริงระหว่างพระพุทธกับปุถุชนจึงไม่เหมือนระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์แต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างครูกับนักเรียนระหว่างอาจารย์กับศิษย์ประชาชนของสมัยธรรมปลายหลงประเด็นสาระหนักนี้ของพุทธธรรมทางหนึ่งที่หลงประเด็นคือเรื่องการบรรลุพุทธภาวะว่าจำกัดอยู่ที่ช่วงเวลาหนึ่งและอยู่ที่ลักษณะพื้นฐานของประชาชนส่วนอีกทางคือการทำให้พระพุทธเป็นภาพของเทพซึ่งเป็นสิ่งที่แยกออกจากมนุษย์อย่างสิ้นเชิงความสัมพันธ์อาจารย์กับลูกศิษย์ถูกลืมไปจนหมดสิ้นสัทธรรมปุณณลิกสูตรแก้ไขความบิดเบือนนี้ซึ่งสอนความจริงสูงสุดของพุทธธรรมที่ว่าประชาชนทุกคนมีสภาพชีวิตพุทธะที่สูงสุดอยู่ในตัวเองและอธิบายเรื่องความภาคเพียรรากฐานของพระพุทธที่ช่วยให้ปวงสรรพสัตว์บรรลุสภาพชีวิตเท่าเทียมกับพระองค์เองคำว่าทำให้คนทั้งหลายเท่าเทียมกับเราโดยไม่มีความแตกต่างระหว่างเราเลยสัทธรรมปุณณลิกสูตรฉบับภาษาไทยบทที่2หน้า56เป็นข้อความพระสูตรสำคัญที่ฟื้นฟูหัวใจสำคัญของพุทธธรรมแห่งมนุษยนิยมการยกระดับสภาพชีวิตของลูกศิษย์ให้อยู่ระดับเดียวกับพระพุทธนี่คือเป้าหมายพื้นฐานของพุทธธรรมและเป็นหัวข้อสำคัญที่สุดของสัทธรรมปุณณลิกสูตรซึ่งก็ไม่ใช่สิ่งใดอื่นนอกจากเส้นทางแห่งอาจารย์กับศิษย์หรืออาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสองเนื่องด้วยมีเจตนารมณ์แห่งอาจารย์กับศิษย์เป็นรากฐานนี่เองพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินจึงเป็นคำสอนมนุษยนิยมที่มีปุถุชนเป็นคนสำคัญพระไซเรนโบเดินบนเส้นทางแห่งอาจารย์กับศิษย์อย่างแน่วแน่มั่นคงธรรมนิพนธ์เรื่องสายเลือดธรรมะที่สำคัญยิ่งเพียงหนึ่งเดียวแห่งการเกิดตายซึ่งส่งถึงพระไซเรนโบพระนิชิเรนไดโชนินเขียนว่านิชิเรนได้พยายามปลุกประชาชนทั้งหมดของประเทศญี่ปุ่นให้ศรัทธาต่อสัทธรรมปุณณลิกสูตรเพื่อว่าพวกเขาจะมีส่วนร่วมอยู่ในสายเลือดและบรรลุพุทธภาวะได้เช่นกันธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม3หน้า29พระนิชิเรนไดโชนินพระพุทธแห่งสมัยธรรมปลายตั้งมหาปณิธานที่จะส่งมอบสายเลือดเพื่อการบรรลุพุทธภาวะซึ่งท่านได้รับสืบทอดจากพระสักยมุนีพุทธผ่านสัทธรรมปุณณลิกสูตรให้แก่ประชาชนทั้งหลายที่มีชีวิตอยู่ในยุคชั่วร้ายนี้ข้อความที่พวกเรากำลังศึกษาครั้งนี้อธิบายแจ่มแจ้งถึงความลึกซึ้งของสายใยแห่งกรรมที่เชื่อมโยงพระนิชิเรนไดโชนินกับบรรดาศิษย์ของท่านดูเหมือนพระไซเรนโบประสบการบีทาเพราะยึดถือคำสอนของพระนิชิเรนไดโชนินท่านยกย่องที่เขาไม่ยอมแพ้และยังคงเป็นลูกศิษย์ของท่านโดยกล่าวว่าเขาเป็นดุจเดียวกับทองคำบริสุทธิ์ท่านกล่าวต่อไปว่านี่ต้องเป็นสายใยแห่งกรรมตั้งแต่อดีตอันยาวไกลที่ลิขิตให้ท่านมาเป็นลูกศิษย์ของอาตมาในเวลาเช่นนี้ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม3หน้า30พระนิชิเรนไดโชนินยืนยันว่า
สายใยของอาจารย์กับศิษย์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ชาตินี้ แต่มีมาตั้งแต่อดีตอันยาวไกลนับชาติไม่ถ้วนมาแล้วปิติยินดีทั้งยามเกิดและยามเสียชีวิตศาสนาโลกทั้งหมดรวมถึงพุทธศาสนาสอนไม่แง่ใดก็แง่หนึ่งเกี่ยวกับความเป็นนิรันดร์การเกิดและการตายเป็นเรื่องพื้นฐานที่ศาสนาใส่ใจทว่าทัศนะเรื่องความเป็นนิรันดร์แตกต่างกันไปตามแต่ละศาสนาพุทธศาสนาสอนเรื่องชีวิตที่ต่อเนื่องกัน3ชาติคืออดีตปัจจุบันและอนาคตอย่างไรก็ตามแม้วัฏจักรของการเกิดตายจะต่อเนื่องกันก็ไม่ได้หมายความว่าจะดำเนินต่อเนื่องเป็นวัฏจักรแห่งความทุกข์สัทธรรมปุณณฤกสูตรเทศนามุมมองของชีวิตที่ตั้งอยู่บนธรรมะอันเป็นนิรันดร์และรากฐานของจักรวาลการสวดนำเมียวโฮเรงเงเคียวทำให้ชีวิตแสดงลักษณะความปิติยินดีสูงสุดที่เป็นตัวตนของคุณธรรม4ประการแห่งความเป็นนิรันดร์ความสุขตัวตนและความบริสุทธิ์ซึ่งก็คือการบรรลุสภาพชีวิตที่แผ่ซ่านด้วยความปิติยินดีทั้งยามเกิดและยามเสียชีวิตมุมมองหลักเกี่ยวกับการเกิดและการตายที่สอนอยู่ในสัทธรรมปุณณฤกสูตรก็คือสายใยแห่งกรรมร่วมกันของอาจารย์กับศิษย์ผู้บากบั่นด้วยกันเพื่อบรรลุการเผยแผ่ธรรมไพศาลยั่งยืนตลอดอดีตปัจจุบันและอนาคตในธรรมนิพนธ์เรื่องสายเลือดธรรมะที่สำคัญยิ่งเพียงหนึ่งเดียวแห่งการเกิดตายพระนิชิเลนไดโชนินยกหลักฐานเรื่องนี้จากข้อความในสัทธรรมปุณณฤกสูตรบทการเปรียบเทียบเรื่องปราสาทเนรมิตบทที่7ที่กล่าวว่าคนเหล่านั้นผู้ซึ่งได้สดับธรรมะแล้วอาศัยอยู่ที่นี่และที่นั่นในพุทธเกษตรต่างๆได้เกิดใหม่พร้อมกับอาจารย์ของเขาอยู่เสมอสัทธรรมปุณณฤกสูตรฉบับภาษาไทยบทที่7หน้า235พระสักยมุนีพุทธะตรัสว่าเหล่าลูกศิษย์สาวกเคยเป็นลูกศิษย์ของพระองค์มาตั้งแต่สมัยกาลนานเกิดร่วมสมัยกับพระองค์และบำเพ็ญเพียรโพธิสัตว์อย่างต่อเนื่องพร้อมกับพระองค์ณดินแดนพระพุทธมากมายที่ต่างกันเมื่อพวกเขาได้ยินการเทศนาของพระสักยมุนีพุทธะก็ตระหนักได้ว่าเดิมทีพวกเขามีสภาพชีวิตของโพธิสัตว์ที่อุทิศตนบำเพ็ญเพียรพุทธธรรมด้วยความปรารถนาที่จะช่วยให้ปวงสรรพสัตว์หลุดพ้นจากความทุกข์บทบาทของพระพุทธผู้เป็นอาจารย์คือเตือนพวกเขาให้ระลึกถึงความปรารถนาอันลึกซึ้งในฐานะโพธิสัตว์ความปรารถนาอันลึกซึ้งนี้คือมหาปณิธานเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลปณิธานของโพธิสัตว์ที่จะปฏิบัติตามความปรารถนาของพระพุทธผู้ทรงมีความเมตตากรุณาและเข้าใจความรู้สึกของประชาชนทั้งหลายข้อเท็จจริงที่ว่าพวกเขาได้บำเพ็ญเพียรโพธิสัตว์มรรคร่วมกับอาจารย์ตั้งแต่สมัยกาลนานชี้ว่าเส้นทางที่ช่วยให้ประชาชนหลุดพ้นจากความทุกข์ถึงขั้นรากฐานจะคงดำเนินต่อเนื่องตลอดไปคำยืนยันของพระนิชิเลนไดชุนินที่ว่านี่ไม่มีทางเป็นเท็จเลยธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม3หน้า30ย่อมเสริมความมั่นใจของพระไซเลนโบเกี่ยวกับสายใยลึกซึ้งของอาจารย์กับศิษย์แห่งความสัมพันธ์ในพุทธธรรมการพบปะกับอาจารย์โทดะที่ข้าพเจ้าไม่มีวันลืมเลือนข้าพเจ้าพบกับอาจารย์โทดะครั้งแรกเมื่อวันที่14สิงหาคมคริสตศักราช1947เมื่อ70กว่าปีก่อนในประชุมสนทนาธรรมของเขตโอตะกรุงโตเกียวท่านพูดกับข้าพเจ้าซึ่งยังหนุ่มอย่างอบอุ่นราวกับเป็นเพื่อนเก่าการสนทนาของเราเป็นจุดเปลี่ยนที่กำหนดชีวิตที่เหลือของข้าพเจ้าดร.นิโคลัสเกียร์ศาสตราจารย์กิตติคุณสาขาปรัชญาของมหาวิทยาลัยไอดาโฮนักวิชาการเกี่ยวกับศาสนากล่าวว่ามี3ประเด็นเกี่ยวกับการพบปะของข้าพเจ้ากับอาจารย์โทดะที่เขาประทับใจประเด็นแรกคือแม้ข้าพเจ้าอายุน้อยกว่าอาจารย์โทดะมากท่านก็ปฏิบัติต่อข้าพเจ้าราวกับเท่าเทียมกับท่านประเด็นที่2คืออาจารย์โทดะพูดอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับธรรมชาติแท้จริงของชีวิตโดยไม่ยกการให้เหตุผลที่ยากหรือตกแต่งคำพูดประเด็นที่3คือข้าพเจ้าที่เป็นชายหนุ่มประทับใจอย่างลึกซึ้งกับข้อเท็จจริงที่อาจารย์โทดะเคยถูกจับกุมและจำคุกเพราะต่อต้านรัฐบาลทหารญี่ปุ่น
ดร.เกียร์กล่าวต่อไปอีกว่าการพบปะของข้าพเจ้ากับอาจารย์เจริญรอยตามมนุษยนิยมสากลที่นิยามถึงการปฏิสัมพันธ์ของพระสักยมุนีพุทธะกับบรรดาลูกศิษย์ของพระองค์ซึ่งเป็นการสร้างอบรมความก้าวหน้าส่วนบุคคลผ่านบุคลิกลักษณะและความเป็นมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์เองอันที่จริงเนื่องด้วยความประทับใจในบุคลิกของอาจารย์โทดะและรู้สึกไว้ใจท่านโดยปริยายจนเข้าเป็นสมาชิกสมาคมโซคาหลังจากพบกับท่าน10 วันข้าพเจ้าไม่ทราบอะไรเลยเกี่ยวกับพุทธธรรมข้าพเจ้าคิดว่าพวกท่านหลายคนในทุกวันนี้ได้ศึกษาพื้นฐานพุทธธรรมก่อนและเรียนรู้เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวของพวกเราผ่านเพื่อนๆของท่านในสมาคมโซคาก่อนที่จะเข้าเป็นสมาชิกและแท้จริงแล้วมีคำแนะนำเกี่ยวกับพุทธธรรมที่มีโครงสร้างและมีการจัดระบบมามากกว่าข้าพเจ้าไม่ว่าจะอย่างไรการดำเนินชีวิตของข้าพเจ้าพร้อมกับอาจารย์โทดะและเดินบนเส้นทางของอาจารย์กับศิษย์เคียงข้างท่านคือเกียรติยศสูงสุดในวัยเยาวชนของข้าพเจ้าในหนังสือธรรมนิพนธ์เล่มของอาจารย์มาคิงูจิท่านขีดเส้นข้อความการเข้าสู่ความสัมพันธ์ของอาจารย์กับศิษย์เป็นผลแห่งความสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกัน3ชาติธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม2หน้า375การที่เราได้มาปฏิบัติพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินไม่ใช่โดยอุบัติเหตุหรือความบังเอิญเป็นเพราะความผูกพันของกรรมอันลึกซึ้งที่ยืนนานตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตอีกทั้งอาจารย์มาคิงูจิกับอาจารย์โทดะคือผู้ที่นำทางในการสอนเส้นทางถูกต้องของความศรัทธาและการปฏิบัติพุทธธรรมแก่พวกเราความปิติยินดีของการพบกับบุคคลผู้ที่มีบุคลิกยิ่งใหญ่ที่พบได้ยากซึ่งเป็นบุคคลที่ปลุกให้ตื่นรู้ถึงสิ่งที่พวกเราแสวงหาอยู่ในส่วนลึกของชีวิตนี่คือสายสัมพันธ์ของอาจารย์กับศิษย์คำสอนที่ถูกต้องของพุทธธรรมส่งมอบผ่านสายใยมนุษย์เช่นนี้ท่านชิโจคิโงะทุ่มเทปฏิบัติตนตามที่พระนิชิเรนไดโชนินสอนสั่งข้อความนี้สอนว่าการอธิษฐานที่มีอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสองเป็นรากฐานคือหัวใจของความศรัทธาเพื่อชัยชนะสมบูรณ์เมื่อได้รับแรงบันดาลใจจากการกลับมาอย่างมีชัยชนะของพระนิชิเรนไดโชนินจากเกาะซาโดะท่านชิโจคิโงะลูกศิษย์ซึ่งมีความตั้งใจใหม่ที่ลุกโชนว่าจะลงมือกระทำได้แนะนำคำสอนของพระนิชิเรนไดโชนินแก่ท่านเอมะผู้เป็นนายแต่อุปสรรค3 มาร 4ก็ปรากฏออกมาอย่างมิอาจหลีกเลี่ยงได้ดังที่ธรรมนิพนธ์ได้กล่าวไว้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อพวกเราทุ่มเทตนเองในการปฏิบัติพุทธธรรมท่านชิโจคิโงะตกที่นั่งลำบากถูกเพื่อนร่วมงานที่รับใช้เจ้านายด้วยกันริษยากลั่นแกล้งและไม่เป็นที่โปรดปรานของท่านเอมะผู้เป็นนายซึ่งหลงเชื่อคำกล่าวหาเท็จที่กุขึ้นมาหวังทำลายชื่อเสียงในสถานการณ์เหล่านี้ท่านชิโจคิโงะได้ปฏิบัติตามคำแนะนำของพระนิชิเรนไดโชนินและยังคงรับใช้เจ้านายด้วยความจริงใจและซื่อสัตย์จนค่อยๆได้รับความไว้วางใจจากท่านเอมะผู้เป็นนายคืนกลับมาซึ่งเพิ่มที่ดินในครอบครองจากเดิมอีก3 เท่าให้ท่านชิโจคิโงะนี่เป็นข้อพิสูจน์ที่ชัดเจนถึงหลักธรรมการผ่อนกรรมหนักให้เป็นได้รับโดยเบาและการเปลี่ยนพิษเป็นยาเวลานั้นเพื่อนซามูไรบางคนที่ไม่พอใจว่าท่านชิโจคิโงะเป็นที่โปรดปรานของเจ้านายพยายามที่จะลอบสังหารเขาจดหมายฉบับนี้เป็นการตอบท่านชิโจคิโงะที่รายงานพระนิชิเรนไดโชนินว่าเขาถูกทำร้ายแต่รอดชีวิตมาได้พระนิชิเรนไดโชนินอธิษฐานให้ลูกศิษย์ปลอดภัยและมีชัยชนะหลังจากตักเตือนท่านชิโจคิโงะว่าเขาเอาชนะเรื่องท้าทายนี้มาได้เพราะการปฏิบัติพุทธธรรมพระนิชิเรนไดโชนินก็อธิบายในระดับที่ยิ่งลึกซึ้งขึ้นเกี่ยวกับความสำคัญของการอธิษฐานดังที่ข้อความนี้ระบุไว้แน่นอนว่าพระนิชิเรนไดโชนินอธิษฐานอย่างจริงจังเพื่อให้ลูกศิษย์ของท่านปลอดภัยและมีชัยชนะการมีอาจารย์ทางพุทธธรรมเช่นนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมโดยแท้ขณะเดียวกันท่านกำลังบอกว่าตอนนี้เมื่อมองจากสายตาของอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสองลูกศิษย์ต้องลงมือปฏิบัติโดยมีจิตใจและคำอธิษฐานเหมือนกับอาจารย์
คำอธิษฐานที่ประสานกันของอาจารย์กับศิษย์คือกุญแจสำคัญก่อนหน้าคำว่าไม่ว่านิชิเลนจะอธิษฐานอย่างจริงจังเพื่อท่านเพียงใดพระนิชิเลนไดโชนินเขียนว่าจิตใจนั่นเองที่สำคัญธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม 1 หน้า 1000 คำว่าจิตใจที่ท่านกล่าวถึงในข้อความนี้ซึ่งสมาชิกทั่วโลกได้สลักไว้ในส่วนลึกของชีวิตคือจิตใจของอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสองพระนิชิเลนไดโชนินบอกลูกศิษย์ของท่านว่าอาตมากำลังอธิษฐานให้ท่านมีชัยชนะขณะนี้เป็นเวลาที่ท่านต้องปลุกเร้าความศรัทธาที่เข้มแข็งการอธิษฐานอย่างจริงใจและแน่วแน่โดยมีจิตใจที่ประสานกันของอาจารย์กับศิษย์คือกุญแจสำคัญสู่ความศรัทธาที่ช่วยให้เราเอาชนะสภาพการทุกข์ยากและความยากลำบากทุกรูปแบบได้ตรงกันข้ามหากอาจารย์กับศิษย์อธิษฐานไม่สอดคล้องกันก็ไม่อาจนำความเข้มแข็งและศักยภาพที่แท้จริงออกมาในธรรมนิพนธ์ต่างๆพระนิชิเลนไดโชนินตักเตือนอย่างเข้มงวดว่าหากอาจารย์กับศิษย์ต่างใจกันจะไม่มีทางได้รับความสำเร็จในเรื่องใดๆธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม 1 หน้า 909และหากคฤหัสถ์กับอาจารย์ของตนอธิษฐานต่างใจกันคำอธิษฐานจะไม่บังเกิดผลเหมือนพยายามจุดไฟบนน้ำธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษเล่ม 1 หน้า 795หลอมรวมคำอธิษฐานกับชีวิตด้วยปณิธานเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลพวกเรามาพิจารณาให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นถึงความหมายที่อาจารย์กับศิษย์ลงมือปฏิบัติด้วยจิตใจและคำอธิษฐานเดียวกันสิ่งสำคัญของจิตใจและคำอธิษฐานของอาจารย์คืออะไรก็คือปณิธานของอาจารย์ซึ่งคือมหาปณิธานเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลที่พระนิชิเลนไดโชนินได้ตั้งไว้เพื่อนำประชาชนทั้งหลายในสมัยธรรมปลายสู่การบรรลุพุทธภาวะพระนิชิเลนไดโชนินเขียนว่าหากมีจิตใจเดียวกับพระนิชิเลนย่อมต้องเป็นโพธิสัตว์จากพื้นโลกธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม 3 หน้า 411ดังที่ระบุอยู่ในคำนี้ผู้ที่ยืนหยัดด้วยจิตใจเดียวกับพระนิชิเลนไดโชนินโดยถือปณิธานของท่านมาเป็นปณิธานของตนล้วนเป็นโพธิสัตว์จากพื้นโลกคำอธิษฐานที่หลอมรวมกับปณิธานสร้างชีวิตที่หลอมรวมกับปณิธานในสมัยปัจจุบันอาจารย์มาคิงูจิกับอาจารย์โทดะยืนหยัดขึ้นเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลโดยสอดคล้องกับคำสอนนี้ของพระนิชิเลนไดโชนินและก่อตั้งขึ้นมาเป็นสมาคมโซคาจงเป็นลูกศิษย์ผู้บากบั่นร่วมกับอาจารย์พระนิชิเลนไดโชนินยังเขียนด้วยว่าหากไม่ใช่โพธิสัตว์จากพื้นโลกย่อมไม่สามารถสวดไดโมคุนำเมียวโฮเรงเงเคียวธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาไทยเล่ม 3 หน้า 411พวกเราทุกคนในฐานะสมาชิกสมาคมโซคาไม่ว่าจะปฏิบัติมานานเพียงใดคือโพธิสัตว์จากพื้นโลกผู้สูงส่งอย่างเท่าเทียมกันซึ่งเป็นผู้ที่ปรากฏขึ้นมาเพื่อดำเนินการเผยแผ่ธรรมไพศาลในสมัยธรรมปลายตามปณิธานของเราตั้งแต่สมัยกาลนานเนื่องด้วยพวกเราล้วนมีภาระหน้าที่ของโพธิสัตว์จากพื้นโลกร่วมกันจึงสามารถสวดดัมเมียวโฮเรงเงเคียวอันเป็นหัวใจสำคัญของสัตธรรมปุณณลิกสูตรเนื่องด้วยพวกเราสวดมนต์ด้วยปณิธานเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลทั้งตัวเราเองและผู้อื่นจึงมีความสุขได้เนื่องด้วยตัวเราปฏิบัติพุทธธรรมของพระนิชิเลนไดโชนินและสอนให้ผู้อื่นปฏิบัติจึงปฏิวัติมนุษย์ตนเองได้ซึ่งเป็นบุคคลที่ลงมือกระทำเพื่อประโยชน์ของผู้อื่นคำอธิษฐานของเราที่เดิมที่เน้นเพื่อตัวเองเท่านั้นจะค่อยๆพัฒนาเป็นคำอธิษฐานที่หลอมรวมกับปณิธานเดียวกับอาจารย์ได้โดยธรรมชาตินี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าประทับใจจากลูกศิษย์ที่พึ่งพาการสนับสนุนของอาจารย์เปลี่ยนเป็นลูกศิษย์ที่บากบั่นอย่างเข้มแข็งด้วยกันกับอาจารย์เรื่องนี้แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงจากศาสนาที่แสวงหาความช่วยเหลือจากผู้อยู่เหนือธรรมชาติโดยสมบูรณ์หลักการรากฐานของพุทธธรรมคือการเป็นบุคคลที่ลงมือปฏิบัติด้วยความเมตตากรุณาที่ทุ่มเทช่วยเหลือผู้คนทั้งหมดให้มีความสุขเส้นทางแห่งอาจารย์กับศิษย์หมายถึงลูกศิษย์สืบทอดแล้วสืบสานเจตนารมณ์และความภาคเพียรของอาจารย์ในการสร้างเครือข่ายปัจเจกบุคคลที่ตระหนักรู้ตัวสู่ชีวิตที่มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงคาร์กสแตน
นักข่าวเกี่ยวกับพุทธศาสนาชาวอเมริกันที่ได้รับความนับถือให้ข้อสังเกตว่าหากไม่มีอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสองสมาคมโซคาจะไม่ได้เป็นดังเช่นทุกวันนี้เขากล่าวว่านั่นคือคำอธิบายถึงวิธีการที่แม้เผชิญความยากลำบากใหญ่หลวงพวกเขาสมาชิกรุ่นบุกเบิกในประเทศญี่ปุ่นก็มีวิธีสร้างความสุขของครอบครัวและชุมชนขึ้นมาใหม่หลังจากความสิ้นหวังและความสูญเสียของสงครามความสัมพันธ์อาจารย์กับศิษย์ในใจของพวกเขาแท้จริงแล้วเป็นตั๋วสู่ชีวิตที่มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงเขายังให้ข้อสังเกตว่าสัมพันธภาพกับอาจารย์ในประเพณีของสมาคมโซคาโดยรากฐานแล้วเป็นการทำให้ลูกศิษย์เข้มแข็งขึ้นและเสริมสร้างชีวิตขึ้นมาเขามีความเห็นว่าตราบใดที่สัมพันธภาพนี้ยังคงมีอยู่ความสำเร็จในอนาคตของสมาคมโซคาก็ไม่มีขีดจำกัดเนื่องด้วยพุทธธรรมของพระนิชิเลนไดโชนินเป็นคำสอนที่ตั้งมั่นในเส้นทางของอาจารย์กับศิษย์พวกเราสามารถตื่นรู้ภาระหน้าที่อันลึกซึ้งจากสมัยกาลนานพวกเราทำให้จิตใจและการกระทำที่ดีส่งผลต่อโลกรอบตัวและพวกเราด้วยกระแสทานของผู้สืบทอดที่มีความสามารถจากอนาคตที่ยาวไกลออกมาได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดบ่อเกิดแห่งความหวังอันยิ่งใหญ่เพื่อศตวรรษที่ 21สมาคมโซคาอุทิศตนยึดถือเจตนารมณ์แห่งอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสองอันเป็นหัวใจสำคัญของพุทธธรรมซึ่งได้ฟื้นฟูอุดมการณ์มนุษยนิยมแต่ดั้งเดิมของศาสนาในยุคแห่งความเสื่อมทรามของสมัยธรรมปลายและเปิดเผยคุณค่าแท้จริงแห่งพุทธธรรมของพระนิชิเลนไดโชนินของประชาชนในระดับโลกผลก็คือสมาคมโซคาได้รับความไว้วางใจจากนักคิดชั้นนำทั่วโลกผู้มองดูความเคลื่อนไหวของพวกเราว่าเป็นบ่อกเกิดแห่งความหวังอันยิ่งใหญ่เพื่อศตวรรษที่ 18 พฤศจิกายนวันก่อตั้งสมาคมโซคาวันที่อาจารย์กับศิษย์ทบทวนปณิธานของตนใหม่กำลังใกล้เข้ามาพวกเราแต่ละคนมาประดับวันก่อตั้งสมาคมด้วยชัยชนะที่ยอดเยี่ยมในการปฏิวัติมนุษย์ตนเองนอกจากนั้นขณะที่พวกเรายังคงแผ่ขยายเครือข่ายแห่งโพธิสัตว์จากพื้นโลกใหม่ผู้ล้ำค่าจงบุกบั่นไปข้างหน้าบนเส้นทางยิ่งใหญ่แห่งอาจารย์กับศิษย์ไม่เป็นสองมุ่งสู่ความสุขและชัยชนะพร้อมกับเปิดเวทีใหม่ที่ตระการตาและน่าตื่นเต้นของการเผยแผ่ธรรมไพศาลทั่วโลกด้วยความภาคภูมิใจจากวารสารไดเบียคูเรงเงะฉบับเดือนสิงหาคมคริสตศักราช 2018